ลูกป้าเครื่องเหรอไม่ให้กินแฮมเครื่องเหรอเครื่องหรือไงเครื่องทำไมลูกในตู้เย็นเดี๋ยวค่อยให้กินมันอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละเดี๋ยวแม่ให้กินรู้ดีจริงๆว่ามันอยู่ในตู้เย็นเนี่ย